หนวดให้ดีไหมเนี่ยไม่ดักหนวดไม่เจ็บเนี่ยตรงนี้จะแข็งอยู่แต่อ่อนกว่าเมื่อกี้ไปเยอะแล้วนะอ่อนไปเยอะแล้วตะกี้กดลงมาไม่เจอสันกรามเลยตอนนี้กดยังเจ็บไหมเจ็บเลยตอนนี้เหลือแต่ปลายคางแล้วนะที่เยอะๆแต่ของน้องเป็นตรงนี้ด้วยไงเนี่ยตรงนี้ต้องใช้เวลาสักหน่อยเพราะเราทำแรงไม่ได้เจ็บไหมวันนั้นตรงนี้รู้สึกจะเพิ่มจุดเจ็บขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเรานวดแบบไม่มองหน้ามันจะสัมผัสได้ดีกว่ารู้สึกไหมต้องใช้เวลานะก้อนนี้มันแข็งหน่อยก้อนนี้คงหลายครั้งเลยก้อนเนี้ยโอ้ยโทษ